Toyota Fortuner นะครับติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับใช้กระเหล็กขยานได้รถบ้านนะครับรถลากได้หมดนะครับเทรลเลอร์ลากได้นะครับบิ๊กไบค์นะครับนี่นะครับหัวบอลนะครับเป็นหัวบอล50มิลหัวบอลมาตรฐานนะครับอันนี้หัวบอลมาตรฐาน50มิลนะครับตัวปลั๊กไฟนะครับเป็นปลั๊กไฟ7ปินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายหรือขวาไฟเบรกไฟผ่ามานะครับฟุตบอลเมาส์นะครับตัวนี้นะครับสามารถถอดออกถอดเข้าได้หมดนะครับไม่ยื่นออกนอกตัวรถเลยแค่นี้เลยนี้พอดีกับสเกิร์ตนะครับชุดยึดแชสซีนะครับซ่อนอยู่ใต้ตัวสเกิร์ตนะครับใต้สเกิร์ตทั้งหมดชุดดักเดียวครับด้านล่างนะครับการรอเมาส์พอนะครับชุดสปริงกันคายนะครับแต่ของบอลนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ของ Toyota Fortuner ใหม่